สวัสดีคนน่ารักทุกคนที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้อยู่นะคะกับช่อง Whammy E-New อยู่กับแวมนั่นเองนะคะส่งความสุขไปยังทุกคนที่กำลังดูอยู่ด้วยขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นเรื่องราวในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดีไซเนอร์ช่วงเวลาของงานเดินแฟชั่นโชว์ระดับโลกค่ะอย่างมิลานแฟชั่นวีคเนี่ยเพิ่งจะเสร็จสิ้นกันไปเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่20ถึง26กุมภาพันธ์นะคะเสร็จจากงานมิลานแฟชั่นวีคนะคะมาต่อที่ปารีสแฟชั่นวีคค่ะตั้งแต่ช่วงวันที่26มกราคมและงานจะสิ้นสุดในช่วงของวันที่5มีนาคมนี้เหล่าบรรดาเซเลบริตี้คนดังของโลกเนี่ยไปรวมตัวกันโหเยอะแยะมากมายจริงๆอลังการงานสร้างนะคะตระการตาอย่างที่สุดแน่นอนนะคะคนที่อยู่เบื้องหลังของเสื้อผ้าสวยๆเท่ๆเก๋ๆเนี่ยก็คือดีไซเนอร์ในคลิปนี้เราไปดูด้วยกันนะคะว่าดีไซเนอร์แต่ละท่านเนี่ยกว่าที่จะมาโด่งดังระดับโลกแบบนี้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาทำงานอะไรกันมาแน่นอนที่สุดนะคะมนุษย์ทุกคนย่อมมีงานแรกของตัวเองคืองานแรกเนี่ยบางทีมันไม่ใช่งานที่เราอยากจะทำมันไม่ใช่งานแบบที่เราเรียนจบมาแล้วเราต้องทำบางครั้งมันเป็นงานที่เราจำเป็นจะต้องทำจำใจทำมันคืองานจริงๆแต่ณวันหนึ่งนะคะเขาเหล่านี้ได้ก้าวเข้ามาสู่สิ่งที่มันเป็นแพชชั่นด้วยมันเป็นงานด้วยมันก็เลยทำให้มีความสุขมากๆแถมยังมีชื่อเสียงแบบระดับโลกอีกเสื้อผ้าข้าวของนะคะที่ดีไซน์ออกมาโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านชื่อมาแต่ละคนนะรู้จักกันหมดนะคะรู้จักแต่ว่าไม่เคยใช้แบรนด์ของเขาเนื่องจากว่าแพงเกินไปแพงจริงๆได้แต่ดูไปดูด้วยกันนะคะว่าดีไซเนอร์7คนนะคะที่ชื่อดังระดับตำนานของโลกเนี่ยมีใครกันบ้างและงานแรกของพวกเขาเนี่ยคืองานอะไรคนแรกเลยนะคะจากแบรนด์ Gucci ฟังชื่อก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นคนแถวๆประเทศอิตาลีอย่างแน่นอนที่สุด Gucci เกิดเมื่อวันที่26มีนาคมนะคะปี1881ที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีเขาเกิดในครอบครัวของช่างฝีมือนะคะทำเครื่องหนังแต่การเป็นช่างผลิตเครื่องหนังนั้นก็ยังไม่ค่อยจะตรงกับความชอบของเขาสักเท่าไหร่ Gucci ก็จึงเดินทางไปตามไล่ล่าความฝันของตัวเองที่ลอนดอนประเทศอังกฤษโดยได้ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปก่อนค่ะตั้งแต่พนักงานล้างจานนะคะเป็นพนักงานเสิร์ฟพนักงานบริการในลิฟต์จนกระทั่งลงเอยนะคะที่การทำงานในโรงแรมซาวอยในตำแหน่งของพนักงานยกกระเป๋าหรือที่เราเรียกว่าเบลนั่นเองนะคะเบลบอยการทำงานในโรงแรมนั้นค่ะทำให้เขาได้มีโอกาสพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาจากทั่วทุกมุมโลกรวมถึงการได้เห็นกระเป๋าหลากหลายแบบที่แขกมาพักที่โรงแรมเนี่ยเขาใช้ใบแล้วใบเล่ามันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าหลงเสน่ห์ความงามของกระเป๋าแล้วก็เครื่องหนังแบบไม่รู้ตัวค่ะมันเป็นเหตุทำให้กุชชี่เนี่ยตัดสินใจลาออกจากงานที่ทำอยู่และกลับไปยังบ้านเกิดของเขาที่ประเทศอิตาลีโดยช่วงแรกที่กลับไปนั้นนะคะเขาก็ได้ทำงานให้กับฟรานซี่นี่เป็นเจ้าของบริษัทผลิตกระเป๋านะคะแบรนด์โทนี่ในช่วงปีถัดมาค่ะGucciหลังจากที่เขาฝึกฝนนะคะงานฝีมือจะมีความชำนาญพอสมควรแล้วเนี่ยGucciจึงตัดสินใจที่จะเปิดกิจการเป็นของตัวเองและในที่สุดนะคะอาณาจักรค่ะ Gucci Kingdom จึงเกิดขึ้นโลกได้รู้จักนะคะ Gucci ในช่วงปี 1921 ที่เมืองฟลอเรนซ์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขานั่นเองเพื่อที่จะผลิตและจำหน่ายสินค้าจำพวกเครื่องหนังนะคะโดยขณะนั้นGucciอายุเพียงแค่40ปีเท่านั้นในปัจจุบันน้อยคนนักนะคะที่จะไม่รู้จักแบรนด์นี้เจ้าของโลโก้นะคะ GG ที่คุ้นตาเราเป็นอย่างดีรวมถึงการดีไซน์การออกแบบต่างๆที่หรูหราเป็นเอกลักษณ์มานานเกือบที่จะทศวรรษแล้ว Gucci ถือว่าเป็นลักซ์แบรนด์นะสัญชาติอิตาลีที่มีรายการผลิตสินค้าค่ะตั้งแต่กระเป๋าเครื่องประดับน้ำหอมรวมไปถึงนาฬิกาประสบความสำเร็จอย่างมากๆและได้รับความนิยมอย่างมากด้วยทั่วโลกจริงๆ Gucci นะคะจากพนักงานยกกระเป๋าค่ะเบลบอยสู่เจ้าของแบรนด์ Gucciดีไซเนอร์ท่านต่อมานะคะกาเบรียลชาแนลจากนักร้องคาบาเร่สู่เจ้าของแบรนด์ชาแนลค่ะโคโค่ชาแนลหรือว่าชื่อเดิมนะคือกาเบรียลบอนเนอร์ชาแนลเกิดวันที่19สิงหาคมนะคะปี1883ที่เมืองชูเมอร์ประเทศฝรั่งเศสเป็นบุตรสาวคนที่2จากพี่น้องทั้งหมดเนี่ย5คนด้วยกันคือมีผู้หญิง3คนแล้วก็ผู้ชาย2คนบิดาคือเฮนรี่แอลเบิร์ตชาแนลและมารดาคือยูเชนีซานโดโววันที่6กุมภาพันธ์ปี1895นะคะแม่ของโคโค่ชาแนลนั้นได้เสียชีวิตด้วยโรคหลอดลมอักเสบในขณะที่อายุได้เพียง31ปีเท่านั้นในขณะนั้นชาแนลนะคะซึ่งอายุได้เพียง12ปีพ่อของเธอจึงนำเธอนะคะแล้วก็พี่น้องซึ่งเป็นผู้หญิง2คนเนี่ยคือจูเลียแล้วก็แอนโทเนตไปฝากไว้กับแม่ชีนะคะที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่โอเบอร์ซีน
ซึ่งผู้เป็นพ่อก็ได้หายสาบสูญไปหลังจากนั้นค่ะและไม่เคยติดต่อกลับมาอีกเลยเมื่อชาแนลอายุได้18ปีนะคะเธอได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่หอพักสำหรับเด็กสาวที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกอยู่ที่เมืองมูแลงและตลอดระยะเวลา6ปีนะคะก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเธอมีโอกาสได้เรียนรู้การตัดเย็บเสื้อผ้าและด้วยความที่ชาแนลเป็นคนขยันกระตือรือร้นฝักใฝ่หาความรู้เธอมีความสนใจในงานตัดเย็บอยู่แล้วเธอก็ฝึกฝนจนสามารถนำความรู้ความสามารถที่ได้รับมาไปประกอบอาชีพเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อที่จะหารายได้เลี้ยงชีพค่ะในช่วงเวลานอกเหนือจากการตัดเย็บเสื้อผ้าเธอก็มีรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งคือเธอไปร้องเพลงกับเพื่อนๆที่คาบาเร่หลังจากนั้นเธอก็ทำอาชีพเป็นนักร้องอยู่สักระยะหนึ่งชาแนลรู้สึกว่าอาชีพนี้ไม่ค่อยจะเหมาะกับเธอสักเท่าไหร่นักเธอจึงตัดสินใจหยุดมันและนับถือเป็นจุดเปลี่ยนจุดแรกบนเส้นทางใหม่ของเธอด้วยโคโค่ชาแนลนะคะเป็นนักธุรกิจหญิงชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากๆในช่วงศตวรรษที่20ชื่อเรียกสั้นๆก็ติดหูว่าชาแนลปัจจุบันก็เป็นแบรนด์กระเป๋าหรูที่สาวๆทั่วโลกนะคะปรารถนาที่อยากจะครอบครองแต่จะมีสักกี่คนนะที่รู้ว่ากว่าจะมีวันนี้ได้นั้นเส้นทางชีวิตของคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่ทุกคนเห็นเลยโคโค่ชาแนลเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนและกำพร้าแม่ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กแต่ทว่าเธอก็ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาและนำพาตัวเองไปสู่เส้นทางความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยมวิเวียน เวสต์วูดจากอาชีพครูสู่นักออกแบบที่ประสบความสำเร็จค่ะวิเวียน เวสต์วูดค่ะก็มีชื่อเต็มๆนะคะว่าเดมวิเวียน อิซาเบล เวสต์วูดชื่อยาวมากๆเลยนะคะเกิดที่เมืองทินซันนะคะมณฑลเชสเซอร์ในวันที่8เมษายนปี1941แม่ของเธอก็เป็นช่างทอผ้าในโรงงานท้องถิ่นนะคะส่วนคุณพ่อก็มาจากตระกูลช่างทำรองเท้าหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ในช่วงที่วิเวียนเพิ่งจะเกิดครอบครัวของเธอค่ะได้ดำเนินกิจการร้านค้าในโรงงานเครื่องบินจนถึงช่วงปลายทศวรรษ1950เธอนั้นได้ย้ายไปอยู่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงลอนดอนในตอนที่อายุ16ปีนะคะหลังจากที่เรียนจบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนของรัฐแล้ววิเวียนก็เข้าศึกษาต่อค่ะที่โรงเรียนศิลปะที่ชื่อว่า Harrow School of Art ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยเวสต์มินสเตอร์แล้วก็ University of Westminsterสอบรายงานของ The Business of Fashion นะคะบอกว่าเธอเรียนวิชาแฟชั่นแล้วก็ทำเครื่องเงินค่ะเป็นระยะเวลา1 ภาคการศึกษาด้วยกันก่อนที่จะเลิกเรียนแล้วก็มุ่งความสนใจไปที่งานของตัวเองเธอก็ให้เหตุผลในการลาออกจากโรงเรียนด้วยนะคะว่าสาวชนชั้นแรงงานนั้นไม่สามารถจะหาเลี้ยงชีพในโลกศิลปะได้จากนั้นไม่นานนักนะคะเธอก็ได้รับการฝึกอบรมเป็นครูในชั้นประถมค่ะและเริ่มทำงานด้วยอาชีพรับจ้างสอนหนังสือนักเรียนประถมในช่วงว่างเธอก็ออกแบบเครื่องประดับและปีค.ศ. 1970เธอได้หาเลี้ยงชีพนะคะจากรายได้การขายงานออกแบบก่อนที่จะเปิดร้านบูติกแฟชั่นของตัวเองในที่สุดเมียเซีย พราดานะคะหรือว่าชื่อเดิมค่ะมาเรีย เบรียนซีเกิดวันที่10 พฤษภาคมนะคะปี1949โดยพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดก็มีนามว่าลุยกี เบรียนชีแล้วก็ลุยซา พราดาเธอจบการศึกษาปริญญาเอกทางด้านของรัฐศาสตร์ค่ะจาก University of Milan เธอเป็นนักเรียกร้องสิทธิตัวยงค่ะเธอนั้นได้เป็นหนึ่งในเฟมินิสต์ที่ช่วยรณรงค์เรียกร้องสิทธิเสรีภาพและยังเป็นหนึ่งในนักแสดงละครใบ้ที่ Piccolo Theatre ในกรุงมิลานนะคะยาวนานถึง5ปีเธอเริ่มแสดงความเป็นอัจฉริยะด้านการออกแบบนะคะโดยการสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาจะมีที่ยอมรับในวงการอุตสาหกรรมแฟชั่นหนึ่งในผลงานที่สร้างชื่อให้เป็นที่รู้จักคือกระเป๋าสะพายผ้าไนลอนสีดำครับด้วยการออกแบบที่ประณีตเรียบหรูนะคะแล้วก็ทนต่อการใช้งานทำให้ผลงานนั้นก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของ Prada และทำให้แบรนด์เป็นเครื่องประดับชั้นนำในอิตาลีได้และเป็นที่นิยมในระดับสากลด้วยปี1992นะคะมิวเซีย พราดาก็ได้เปิดตัวแบรนด์มิวมิวคือออกมารองรับกลุ่มลูกค้าอายุน้อยค่ะไม่ว่าจะเป็นดาราเซเลบริตี้ด้วยความคิดสร้างสรรค์ความสามารถในการออกแบบของมิวเซีย พราดาและการบริหารธุรกิจนะคะของปราติชิโอ เบรติลีก็ทำให้แบรนด์ Prada นะคะเติบโตขยายธุรกิจไปทั่วยุโรปและอเมริกาได้ในระยะเวลาที่รวดเร็วแบรนด์ Prada นะคะภายใต้การบริหารงานของมิวเซีย พราดาแล้วก็สามีของเธอนั้นทำให้มูลค่าของบริษัท Prada เพิ่มสูงขึ้นค่ะ Prada นั้นเริ่มต้นจากการเป็นที่รู้จักเรื่องของแฟชั่นเฮาส์แล้วก็มีอิทธิพลมากที่สุดและแบรนด์ก็เป็นที่รู้จักในฐานะสัญลักษณ์ของความพรีเมียมแห่งยุคอีกด้วยดีไซเนอร์คนต่อมาค่ะมาร์ค จาคอฟเกิดวันที่9 เมษายนปี1963นะคะเป็นนักออกแบบแฟชั่น
ชาวอเมริกันเขาเป็นหัวหน้าดีไซเนอร์ให้กับแบรนด์แฟชั่นของเขาเองนะอย่างมาร์คจาคอฟชื่อเดิมคือมาร์คบายมาร์คจาคอฟอีกทั้งยังเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของหลุยส์วิตตองตั้งแต่ช่วงปี 1997 ถึงปี 2014 มาร์คนั้นก็อยู่ในรายชื่อของไทม์ด้วยนะคะสำหรับนิตยสารไทม์จาก100 บุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกและอยู่ในอันดับที่ 14 นะคะในรายชื่อนิตยสารOutประจำปี 2012 ของ 50 ชายหญิงที่ทรงพลังมากที่สุดในอเมริกาในช่วงที่เขาอายุ 15 ปีนะคะจาคอบนั้นก็ทำงานเป็นเด็กสต็อกสินค้าที่ชาลีวอลลี่เป็นร้านบูติกเสื้อผ้าแนวหน้าในนิวยอร์กปัจจุบันเลิกกิจการไปแล้วขณะที่เขาเรียนนะคะที่พราซันเขาได้ออกแบบแล้วก็ขายเสื้อสเวตเตอร์ถักมือนะคะเป็นกลุ่มแรกนอกจากนี้เขายังออกแบบคอลเลคชันแรกของเขาให้กับโรเบิร์ตโทมัสภายใต้ชื่อสเก็ตบุ๊กเขาได้ก่อตั้งจาคอบดัฟฟี่ดีไซน์ร่วมกับโรเบิร์ตดัฟฟี่ซึ่งเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์และหุ้นส่วนทางธุรกิจของจาคอบในช่วงกลางทศวรรษที่ 1980 ก่อนที่โชคชะตานั้นจะทำให้เขามาตกที่นั่งของดีไซเนอร์ใหญ่แห่งแบรนด์มาร์คจาคอบในระยะเวลาต่อมาค่ะไมเคิลคอร์หรือว่าชื่อเต็มๆของเขานะคะไมเคิลเดวิดคอร์เขาเกิดวันที่ 9 สิงหาคม ปี 1959 เป็นนักออกแบบแฟชั่นชาวอเมริกัน เขาเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างสรรค์ของแบรนด์ Michael Kors นะคะซึ่งจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปเครื่องประดับนาฬิการองเท้าแล้วก็น้ำหอมสำหรับบุรุษแล้วก็สตรี Michael Kors นะคะเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าสำเร็จรูปสำหรับผู้หญิงคนแรกสำหรับแบรนด์ที่ชื่อว่าซีลีนค่ะแบรนด์ดังฝรั่งเศสตั้งแต่ช่วงปี 1997 ถึงปี 2003 เดิมทีนะคะไมเคิลเขาก็ชื่อว่าคาร์ล แอนเดอร์สันในช่วงเด็กเขาอาศัยอยู่ที่ลองไอแลนด์รัฐนิวยอร์กแม่ของเขานะคะเป็นชาวยิวพ่อของเขาก็มีเชื้อสายสวีเดนเขาเติบโตขึ้นมานะคะที่เมืองเมอริกรัฐนิวยอร์กแล้วก็สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนมัธยมจอห์น เอฟ เคนเนดีในเมืองเบลมอร์รัฐนิวยอร์กซึ่งอยู่บนลองไอแลนด์ความหลงใหลแฟชั่นของไมเคิลคอร์นะคะเริ่มต้นเมื่อเขายังเด็กมากเลยแม่ของเขาก็คิดว่าความสัมพันธ์ของเขานั้นอาจจะมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการที่เขาได้สัมผัสกับอุตสาหกรรมเครื่องแต่งกายผ่านอาชีพนางแบบของเธอไมเคิลในช่วงที่เขาอายุ 5 ขวบนะคะเขาได้ออกแบบชุดแต่งงานของแม่ของเขาใหม่สำหรับการแต่งงานครั้งที่ 2ของเธอด้วยและในช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นเริ่มออกแบบเสื้อผ้าและขายออกจากห้องใต้ดินของพ่อแม่ซึ่งเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Iron Butterfly น่าทึ่งมากๆเลยนะคะออกแบบตั้งแต่อายุ 5 ขวบในช่วงปี 1977 นะคะเขาเข้าเรียนที่ Fashion Institute of Technology ในนิวยอร์กซิตี้อย่างไรก็ตามนะคะเขาลาออกหลังจากนั้นเพียง 9 เดือนค่ะและเข้าทำงานที่ร้านบูติกที่ชื่อว่าLotus อยู่ตรงข้ามกับ Bergdorf Goodman บนถนนเลขที่ 57 ในมิดทาวน์แมนฮัตตันซึ่งเขาก็เริ่มต้นการเป็นพนักงานขายค่ะและเป็นทั้งนักออกแบบและหัวหน้าฝ่ายไปด้วยสำหรับฝ่าย Visual Display Michael Kors นะคะจากพนักงานขายค่ะสู่ผู้เชี่ยวชาญของวงการแฟชั่นคนต่อมาค่ะทอมฟอร์ดนี่มีส่วนในการขับเคลื่อนโลกของแฟชั่นอย่างแท้ทรูจริงๆทอมฟอร์ดค่ะก็เป็นชื่อแบรนด์ที่คนที่อยู่ในสายแฟชั่นเนี่ยต่างรู้จักกันดีแบรนด์ได้รับการการันตีด้วยคุณภาพนะคะของเหล่าสินค้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะบิวตี้ต่างๆน้ำหอมนะคะที่ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ในช่วงปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งแบรนด์แฟชั่นที่น่าสนใจไม่น้อยในตัวของผู้ที่ให้กำเนิดแบรนด์นะคะก็อยู่ในชื่อเดียวกันคือทอมฟอร์ดเขาเป็นมากกว่าดีไซเนอร์ธรรมดานะคะเขาคนนี้ก็มีความสามารถที่หลากหลายมากๆทอมฟอร์ดเกิดในช่วงวันที่ 27 สิงหาคม ปี 1961 นะคะที่เมืองออสตินรัฐเท็กซัสเขาเกิดในครอบครัวของการประกอบธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ในช่วงแรกเขาก็เริ่มสนใจแฟชั่นแล้วก็แต่งตัวดีตั้งแต่ช่วงเด็กจนคุณแม่ของเขานะคะไว้ใจเขาดูแลเรื่องการแต่งตัวความสนใจในเรื่องของศิลปะและแฟชั่นก็ทำให้เขาตัดสินใจไปเรียนต่อทางด้านนี้หลังจากนั้นต่อมานะคะช่วงปี 70-80 เนี่ยทอมฟอร์ดนะคะไปหลงไหลเรื่องราวของดิสโก้แสงสีต่างๆนะคะจนแทบจะแบบถอนตัวไม่ขึ้นแล้วเขาก็ชอบที่จะเป็นนายแบบอยากเป็นในแบบโฆษณาจนเรียกว่าเสียการเรียนกันไปเลยทำให้เขาต้องลาออกจากการเรียนถึง2 ครั้งด้วยกันในช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นด้วยเป็นหน้าที่หล่อเหลาของทอมฟอร์ดนะคะเขาก็เคยทำงานนะคะทำอาชีพเป็นนายแบบมาก่อนในช่วงที่เขาอายุ 19-20 ปีจากการที่เขาเป็นนักท่องราตรีคือเป็นคนที่ชอบเที่ยวนั่นเองเขาก็จะแวะเวียนไปที่สตูดิโอ 54 บ่อยครั้งทอมฟอร์ดในช่วงวัยหนุ่มค่ะเขาก็ได้ทำงานกับแบรนด์ยุโรปสมใจเขานะคะในช่วงปลายยุค 80 เขาก็ตัดสินใจนะคะไปเป็นดีไซเนอร์ใหญ่ให้กับแฟชั่นสตรีของกู
Gucci ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกำลังตกต่ำปรากฏว่าเขาสามารถที่จะทยอยนะคะฟื้นแบรนด์แฟชั่นอิตาเลียนแบรนด์นี้ขึ้นมาได้ตามลำดับบทบาทของ Tom Ford ใน Gucci นะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยเขาขยายไปคุมแฟชั่นบุรุษน้ำหอมแล้วก็โฆษณาด้วยค่ะและในช่วงเวลานั้นนะคะเขาทำอะไรเนี่ยหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดในช่วงปี 1994 นะคะเขาได้นั่งเก้าอี้ดีไซเนอร์ใหญ่ของแบรนด์ปี 1999 นะทอมฟอร์ดนั้นได้เข้าไปช่วยชีวิต Gucci และเปลี่ยนให้เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จจนดันให้มูลค่าแบรนด์เพิ่มเป็น 4,000 ล้านดอลลาร์คือเป็นแสนล้านเลยนะคะเยอะมากๆหลังจากนั้นค่ะช่วงปี 2004 เขาได้แยกตัวจาก Gucci ทอมฟอร์ดนะคะก็ได้เนรมิตแบรนด์ทอมฟอร์ดขึ้นมาเป็นของตัวเองในทันทีพร้อมออกไอเทมเครื่องประดับชิ้นแรกก็คือแว่นตาก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งไอเทมประจำแบรนด์ไปแล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อยในช่วงปัจจุบันไม่เพียงแต่บทบาทของการเป็นดีไซเนอร์เท่านั้นนะคะเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปแล้วทอมฟอร์ดนั้นเขามีความสามารถที่หลากหลายมากๆและหนึ่งความสามารถที่ได้รับการเรื่องลือนะคะคือการนั่งแท่นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และหากจะพูดถึงทอมฟอร์ดในส่วนของแวดวงภาพยนตร์นะคะหลายคนคงจะเคยได้ดูฝีมือของเขามาแล้วบ้างจากผลงานการกำกับภาพยนตร์นะคะเรื่อง A Single Man ในช่วงปี 2009 เรื่องนี้ทำให้คอลินเฟิร์ธนะคะได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายมาแล้วค่ะและที่มีหนังเรื่อง Nocturnal Animal หรือชื่อภาษาไทยนะคืนทมิฬนำแสดงโดยนะคะแจ็คเจนลิทาวไมเคิลชานนนักออกฉายในช่วงปี 2016 ค่ะเป็นภาพยนตร์ทริลเลอร์นะคะสไตล์ฟิล์มนัวนำเสนอความรุนแรงผสมผสานภาพแนวแบบแฟชั่นนี่ก็เป็นเรื่องราวของดีไซเนอร์นะคะทั้งหมด 7 ท่านด้วยกันทั้งชื่อของเขานะคะแล้วก็สินค้าของเขาเนี่ยเราอยากจะใช้มากๆกว่าที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากบางคนก็เกิดขึ้นมาแบบคาบช้อนทองมาเลยก็มีบางคนก็ยากจนมากๆแต่ละคนนะคะก้าวแรกไม่เหมือนกันเลยแต่ณปัจจุบันนี้นะคะประสบความสำเร็จทั้ง 7 คนเลยสำหรับดีไซเนอร์ระดับโลกขอขอบคุณข้อมูลค่ะจากเว็บไซต์ ketsoso.com กับเรื่องราวดีๆค่ะของดีไซเนอร์ทั้ง 7 คนของโลกใบนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปยาวๆนี้ขอทุกคนมีความสุขมากๆค่ะและขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ